ทำยังไงให้คลิปหน้าตาแบบนี้กลายเป็นวิดีโอแบบนี้แทนก่อนอื่นกิ๊บต้องบอกก่อนว่าของที่กิ๊บใช้เนี่ยกิ๊บแทบไม่ได้ซื้อเองเลยค่ะเป็นของที่แบรนด์ให้มาบ้างกิ๊บยืมพ่อแม่มาบ้างแฟนซื้อให้บ้างแล้วของแต่ละอย่างเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่ามันก็เป็นของที่กิ๊บใช้จริงๆกิ๊บจะเล่าให้ฟังทีละสเต็ปเลยว่ากว่าจะมาเป็นคลิปนั่งพูดเนี่ยกิ๊บเตรียมอะไรบ้างตั้งแต่จัดฉากจัดไฟจัดพร็อพไปจนถึงการตั้งค่ากล้องก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ที่ตัวเองมีได้กล้องที่กิ๊บใช้ถ่ายคลิปเป็นประจำเนี่ยก็คือตัว Sony A7C กับเลนส์ตัว 35mm f1.4G Master แล้วก็ใส่กล้องบนขาตั้งก่อนหน้านี้กิ๊บจะมีกล้องกับเลนส์ตัวนี้เนี่ยกิ๊บใช้กล้อง Sony A6006 กับเลนส์ 35mm f1.8 นั่นคือกล้องที่กิ๊บใช้ในการถ่ายคลิปแรกๆแทบทั้งหมดเลยทุกวันนี้กิ๊บก็ยังเก็บกล้องตัวนั้นไว้อยู่เพื่อใช้เป็นกล้องสำรองเวลาที่ต้องใช้2กล้องอะไรเงี้ยส่วนเรื่องเลนส์เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้ 35mm นะคะคือแค่มันเป็นระยะที่กิ๊บมีแล้วก็เป็นระยะที่กิ๊บชอบบางคนอาจจะชอบมุมกว้างกว่านี้อย่างคลิปเนี้ยของน้องเจ้าใช้เลนส์ระยะ20ก็สวยไปอีกแบบแล้วแต่ชอบไปค่ะนี้มาเรื่องแสงกันบ้างกิฟจะพยายามใช้แสงที่มันนุ่มๆหน่อยส่องเข้าหน้าด้านข้างๆอย่าง2ตัวอย่างเนี้ยกิฟใช้แสงหน้าต่างทั้งคู่เลยเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่กิฟจะใช้ไฟสตูดิโอค่ะที่ใช้ประจำก็คือ Nanlite Forza 60B กับ Nanlite FS 150มันดีตรงที่มันคุมง่ายไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ใช้แล้วผิวสวยอีกเรื่องที่ต้องดูคือ headroom หรือว่าระยะบนหัวค่ะระวังอย่าให้มันชนขอบหัวขาดแบบนี้แล้วก็อย่าให้เหลือพื้นที่เยอะเกินไปวิธีการง่ายๆก็คือแบ่งเฟรมออกเป็น3ส่วนแล้วให้สายตาเราอยู่ประมาณเส้นบนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วบางคลิปกิฟก็โอเคกับฉากเรียบๆแต่ว่าบางทีกิฟก็ชอบใส่พร็อพนู่นนี่เข้าไปให้มันน่าสนใจขึ้นดูให้สีมันเข้ากันแล้วก็วางให้มันสมดุลไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งทุกนี้เลี้ยงต้นไม้เป็นพร็อพนะรู้ยังถ้าเรานั่งใกล้ผนังเกินไปเนี่ยเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอมันก็จะเห็นไม่ค่อยชัดกิฟจะตั้งรูรับแสงที่ f1.4 ขยับกล้องแล้วก็ขยับตัวออกห่างจากผนังหน่อยฉากหลังมันก็จะละลายสวยขึ้นคลิปวันนี้กิฟอยากให้มูดมันมืดๆกว่านี้หน่อยกิฟก็เลยจะเอากระดาษสีดำมาแปะข้างซอฟต์บ็อกซ์เพื่อให้แสงมันไม่กระจายไปโดนผนังข้างหลังหน้าก็จะผ่องขึ้นไปอีกถ้าห้องใครลึกกว่านี้สเต็ปนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะอีกอย่างที่กิฟชอบทำก็คือวางโคมไฟไว้ข้างหลังกิฟชอบเอาไฟ RGB มาใส่แทนหลอดไฟเพราะว่ามันปรับความสว่างแล้วก็อุณหภูมิได้เอามาแอปเป็นหลอดไฟปลอมๆฉากหลังก็จะดูมีมิติขึ้นสวยงามไม่เวิร์กเอาใหม่เรื่องสีก็มีผลเหมือนกันค่ะคือกิฟจะพยายามเลือกสีเสื้อผ้าให้มันเข้ากับห้องนิดนึงดีนะว่าห้องกิฟอะสีมันเรียบๆก็เลยใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ทั้งส่วนจัดไฟจัดพร็อพแล้วก็เลือกสีเนี่ยกิฟว่าเป็นส่วนที่มันสามารถแสดงตัวตนแสดงคาแรคเตอร์ของเราออกมาได้เต็มที่เลยว่าเราอยากจะให้มูดมันออกมาเป็นแบบไหนอย่างส่วนตัวกิฟก็จะชอบให้มันดูสบายๆดูเป็นธรรมชาติไม่ดูแบบว่า RGB ดูอะไรมากเกินไปกิฟก็เลยจะชอบจัดให้มันดูสบายๆแบบนี้ให้มันดูสบายๆแบบเหมือนไม่ได้พยายามแต่จริงๆพยายามให้มันดูไม่พยายามเหมือนแต่งหน้าให้ดูเหมือนไม่แต่งอะไรเงี้ยเราพูดเรื่องจัดฉากกันไปแล้วต่อไปมาดูตั้งค่ากล้องกันบ้างกิฟจะชอบถ่ายคลิปที่ 4K ค่ะหรือว่าที่ 3840 คูณ 2160 แล้วก็จะตั้งค่าเฟรมเรทที่ 30เรื่องเฟรมเรทเนี่ยถ้าอธิบายจริงๆมันค่อนข้างยาวกิฟสรุปสั้นๆเลยละกันว่าให้ใช้เฟรมเรทที่30เมื่อก่อนกิฟใช้24แต่ว่าตอนนี้กิฟมาใช้30แทนแหละส่วนตัวกิฟแยกไม่ออกนะแต่ว่าบางคนก็แยกออกก็ไม่รู้เหมือนกันสเต็ปต่อไปก็คือการตั้งชัตเตอร์สปีดค่ะปกติถ้าเราขยับตัวเนี่ยมันต้องดูเบลอๆนิดนึงมันถึงจะดูเป็นธรรมชาติถ้าชัตเตอร์สปีดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเบลอน้อยแล้วก็จะดูแข็งๆแบบนี้แต่ถ้ามากไปมันก็จะวูบวาบเป็นวงกาไวแบบนี้ถามว่าแล้วจุดพอดีมันอยู่ตรงไหนจุดพอดีก็คือเอาจำนวนเฟรมเรทที่เราใช้ไปคูณ2ค่ะอย่างกิฟใช้เฟรมเรทที่30กิฟก็จะใช้ชัตเตอร์สปีดที่1/60การขยับอะไรต่างๆมันจะดูเป็นธรรมชาติขึ้นเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นด้วยตาประมาณนี้เอฟเฟกต์มันอาจจะดูไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าถูกเนี่ยกิฟว่ามันดูออกกิฟดูออกมันจะดูโปรเฟชชั่นอลขึ้นเยอะเลยต่อไปคือค่าไว้บาลานซ์ค่ะอย่าตั้งเป็นออโต้ให้ตั้งไว้ที่ค่าใดค่าหนึ่งไปเลยเพราะว่าไม่งั้นสีวิดีโอมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแก้ยากมากอย่าหาทำต่อไปก็จะเป็นเรื่องการถ่ายคลิปเพื่อไปย้อมสีหรือว่าการตั้ง Picture Profileกล้องราคาสูงเนี่ยมันอาจจะทำเรื่องนี้ได้เก่งกว่าแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากล้องที่เป็นรุ่นรองๆลงมามันจะทำไม่ได้ค่ะทำได้เหมือนกันซึ่งวิธีก็คือไปตั้งที่ Picture Profile ค่ะปกติกิฟจะใช้ PP10 ค่ะซึ่งก็มีให้เลือกหลายแบบอีกอันนี้คือแบบ Picture Profile Off ก็คือเป็น Standard ปกติเลยจะเห็นว่า Contrast มันค่อนข้างจัดถ้าใครกะว่าจบหลังกล้องเลยไม่ทำสีต่อก็ใช้อันนี้ก็ได้
ถ้ามืออาชีพกล้องดีๆหน่อยเนี่ยเขาจะชอบใช้ S-Log กันเพราะว่ามันจะทำสีได้เยอะกว่าสีมันจะเทาแล้วก็แบนมากกิ๊บว่ามันทำสียากไปนิดนึงกิ๊บเลยจะใช้ HLG ค่ะมันจะกลางๆย้อมสีง่ายไวแล้วก็สวยเรื่องต่อไปมองไม่เห็นแต่ว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือการมีไมโครโฟนค่ะคือถ้าภาพดูแพงแล้วเนี่ยแต่ว่าเสียงดูไม่แพงเนี่ยมันไม่สมฐานะกิ๊บแนะนำว่าให้หาไมค์มาใช้สักตัวหนึ่งค่ะอาจจะเป็นไมค์ติดหัวกล้องเป็นช็อตกันไมค์แบบที่กิ๊บใช้ติดอยู่ข้างบนหรือจะเป็นไมค์ลาวาเลียที่เป็นสายเอามาติดที่คอก็ได้อันนั้นก็ไม่แพงราคาแบบ 200-300 บาท 200-300 บาทยังไงมันดีกว่าใช้เสียงจากกล้องแน่นอนส่วนไมค์ตัวที่กิ๊บใช้เป็นประจำเลยเนี่ยก็จะเป็นไมค์ช็อตกันของ Rode รุ่นอะไรนะกิ๊บลืมแหละ Rode Video Mic NTG กิ๊บไม่แน่ใจเดี๋ยวกิ๊บขึ้นชื่อให้โดยที่กิ๊บก็จะติดอยู่บนขาไมค์แล้วไว้เหนือหัวโดยให้ระยะห่างจากไมค์เนี่ยห่างจากปากกิ๊บประมาณ2คืบเล็งให้มันไม่เข้ามาในกล้องสุดท้ายคือเรื่องเพลงประกอบคลิปค่ะส่วนตัวกิ๊บจะไม่ใช้เพลงฟรีเลยครับเพราะกิ๊บรู้สึกว่ามันจะฟังดูไม่ค่อยโปรเฟชชั่นอลเท่าไหร่มันเป็นเพลงที่คนใช้กันเยอะเว็บไซต์หลักที่กิ๊บใช้โหลดเพลงเนี่ยก็คือเว็บ Epidemic Sound ค่ะ Epidemic Sound เนี่ยเป็นเว็บไซต์เพลงที่กิ๊บใช้มา2ปีกว่าๆแล้วว่าแต่นั่นใครน่ะน่าคุ้นๆเขามีเพลงแล้วก็ Sound Effects ให้เลือกเยอะมากค่ะมีเป็นหมื่นๆเพลงแล้วก็อัปเดตตลอดข่าวดีก็คือกิ๊บได้ไปขอโค้ดส่วนลดพิเศษจาก Epidemic Sound มาให้กับทุกคนที่ดูในวันนี้ถ้าทุกคนสมัครโปรแกรมแบบรายปีแล้วใส่โค้ดกิ๊บ50จะได้ส่วนลด 50% ทดลองใช้ฟรี30วันยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวกิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะฟังดูเหมือนจะเยอะแต่ว่าพอทำบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร default mode อะคือมันทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็เสร็จแล้วจะมีแค่ตอนจัดพร็อพข้างหลังนี่แหละที่จะนานหน่อย หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้อิฟจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูจบแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบาย